ผมอยู่ในแวดวงแล้วก็แบบเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วพี่บอยถามว่าแบบคิดกับสิงโตจะมีแฟนมีตเนี่ยอยากลองทำเสื้อผ้าไหมผมก็รับปากงงๆโดยที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแต่ว่าวันจริงจะเปลี่ยนทันไหมเป็นการเข้าห้องไปพบพี่ถานะครับเพื่อที่จะเอาแบบเสื้อผ้าต่างๆที่เราได้แบบไปซื้อผ้าไปตัดผ้าแล้วก็ฟิตติ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปให้พี่ถาดูว่าพอคริสกับสิงโตใส่แล้วออกมาประมาณนี้นะครับผมสมมุติว่าข้อสอบนะครับมี100คะแนนนะครับผมก็ถือว่าทำได้ประมาณ75อะไรอย่างเงี้ยฮะบางอันก็จะมีแบบว่าแอดอยู่นิดหน่อยอะไรเงี้ยที่ต้องไปแบบปรับแก้หรือว่าไปปรับเปลี่ยนให้มันดูแบบดูดีขึ้นจากเดิมอะไรเงี้ยฮะยังไหวอยู่ไหมไหวโถเรื่องแค่นี้จะไม่ไหวได้ไงนะครับผมมันเกือบจะถึงแบบวันจริงแล้วก็ถือว่าเราทำงานผ่านมาประมาณแบบ 85% แล้วมันเหลืออีกแค่นิดเดียวมันก็จะ complete ทุกอย่างเอ้ยสู้เว้ยวันทรูเสมือนจริงนะครับผมของคริสแล้วก็สิงโตนะครับในงานพีรยาปาร์ตี้นี่เป็นไงฮะสีเขียวนี่คือของใครอ่ะสีเขียวตัวนี้ของสิงโตครับแล้วนี้อีกตัวก็คือเปลี่ยนอีกเหรอครับ5 วิเหลือ5 วิ5 วิในการเปลี่ยนใครอ่ะบอกมาว่าใครสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ภายใน5 วินาทีแล้วต้องออกมาร้องเพลงต่อใครทำได้ทำไงดีอ่ะก็อันนี้ก็คือเอาเสื้อผ้ามาสแตนบายตามจุดสมมุติว่าขึ้นตรงกลางลงซ้ายลงขวาหรือว่าลงตรงกลางเราก็จะเอาชุดไปสแตนบายตรงนั้นนะครับผมเพื่อที่จะแบบให้รวดเร็วต่อการเปลี่ยนชุดเพราะว่าแต่ละโชว์เนี่ยเวลาในการเปลี่ยนชุดมันน้อยมาก5 วินาทีคืออยู่ข้างบนเลยมันจะมีบอกว่าช่วงที่ศิลปินต้องร้องกับเกสที่จะมาแบบสเปเชียลโชว์ใช่ไหมครับวันรันทูไม่มีเกสนี่ขึ้นไปร้องเป็นพี่ปั๊บตอนนี้คือนั่งชมเหรอคะเป็นผู้ชมเหรอคะเป็นผู้ชมครับนั่งเงียบๆไม่ทำแบบนั้นพอแล้วหมดแรงเสื้อผ้าก็ตอนนี้ยังไม่มาในร้านตัดตอนนี้4 โมงครึ่งน่าจะมาก่อนรันจริงประมาณ2 นาทีมาแล้วครับนี่ไปใส่ซับในสีขาวอันนี้คือต้องที่เปลี่ยนเร็วๆใช่ไหมใช่5 วิคอยดูนะครับว่าจะวันจริงจะทันหรือเปล่าก็จะมีตีนตุ๊กแกใช่ไหมครับแล้วก็เป็นแบบกระดุมแป๊กๆแบบนี้นอกจากทำชุดของศิลปินแล้วยังต้องทำชุดของแดนเซอร์ด้วยแพ็กเกจเสริมอ๋อมันกระดาษของขวัญป่ะเลฟเฟอร์คือแบบเหมือนเป็นกระดาษของขวัญของขวัญนะครับส่งให้กับแฟนคลับทุกคนพิเรยาทุกคนแล้วข้างในก็อย่างที่บอกไปดีเทลก็จะมีหน้าคริสหน้าสิงโตอย่างนี้นี่นะครับหน้าคิดอยู่ฝั่งนี้ของขวัญลูกปัดงานปัดหมดก็หนูเราจะเอาเสื้อช็อปโซตัสมาขึ้นคอนเสิร์ตเลยมันก็จะเป็นไงมันซ้ำดึงสีนะครับผมของเสื้อช็อปนะครับโซตัสมาตัดเป็นสูตร2 ตัวนี้นะครับลุ้นอยู่อันเดียวแหละที่แบบ5 วิอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะแบบมีตะกุกตะกักอะไรหรือเปล่าแต่ว่าก็ต้องลองดูนะครับซ้อมครั้งแรกของการเปลี่ยนเสื้อผ้าดูซิมันจะมีใครทำได้5 วินาทีวันนี้ก็
ถือเรียกได้ว่าราบรื่นนะครับไม่มีโชว์ไหนที่กระตุกเพราะว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ทันอะไรก็ออนไทม์ตามเวลาทุกอย่างแล้วก็มีดีเทลนิดหน่อยที่แบบก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ซ่อมแซมแล้วก็ชุดแรกที่ต้องควิกเชนเปลี่ยน5วินาทีอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีการซ้อมกันอีกทีหนึ่งเพื่อความเร็วแต่โดยรวมวันนี้ชุดพี่ถาก็แบบดีมากเลยคือวันนี้ผมไม่ต้องแก้อะไรแล้วครับก็จริงๆโดยรวมก็ถือว่าสมูทนะครับไม่มีอะไรสะดุดไม่มีอะไรติดขัดอาจจะมีแบบว่าปัญหานิดนึงตอนแบบโชว์แรกอะไรเงี้ยที่เพลงที่มันต้องควิกเชนอะไรเงี้ยครับผมแล้วมันเป็นชุดที่แบบเราก็ต้องยอมรับว่าเราจะทำให้มันแบบเพอร์เฟกต์ 100% ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราทำให้มันแน่นหนามากๆอ่ะภายใน5วิเราไม่มีทางที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าทันแน่ๆมันต้องมีจุดบอดของงานมากแต่ว่าพยายามทำให้โดยรวมเนี่ยมันสนุกที่สุดก็คือต้องขอบคุณทั้งคิดแล้วก็สิงโตด้วยถึงแม้ว่าจะมีแบบว่าปัญหาอุบิเหตุเกิดขึ้นกลางเวทีน้องก็สามารถเต้นต่อได้ทำให้งานมันยังแบบว่าไปต่อได้โฮงานอยู่ฟ้าสวยๆอย่างนี้จะมีอีกไหมตัวฉันไม่รู้คือปกติแล้วอ่ะเวลาซ้อมอ่ะเขาจะไม่ให้คิดมุดเข้าไปพี่คิดมุดไปวางขาพี่สิงโตนั่นแหละกลับกลายเป็นว่าลืมเรื่องนี้ไปเลยแวบที่ผมนึกได้อ่ะว่ามันต้องแย่แน่ๆคือแวบที่ผมกำลังจะหมุนไปมุดแล้วด้วยว่าเฮ้ยรอบนี้ต้องมุดนี่หว่าเอาวะมุดก็มุดปึ๊บขาดตั้งแต่ตรงเนี้ยเนี่ยก็ยังดีที่วันที่2ก็โอเคไม่เอาแบบนั้นแหละเปลี่ยนเป็นแบบแทนจะมีอีกไหมตัวฉันไม่รู้เท่าที่รู้คืนนี้อยากอยู่อย่างนี้ไม่ขอไปไหนคิดถึงเล่าเรื่องคณะลงจะโทงกันนำมาเจอกับหน้าผาที่มันสูงชันแม้ต้องเจออะไรสักอย่างที่ไม่คาดฝันจับมือฉันอย่าปล่อยมือฉันไปพอร้องเพลงให้คุณพ่อเสร็จแล้วปุ๊บน้องก็ต้องออกจากหน้าฮอเพื่อที่จะวิ่งอ้อมจากหน้าฮอนะครับผมผ่านหลังเวทีเพื่อที่จะอ้อมขึ้นไปอยู่อีกฝั่งเกือบจะครบรอบของฮอที่มาโชว์อะไรเงี้ยครับแล้วระหว่างที่น้องวิ่งอ่ะน้องออกมาจากประตูพ้นสายตาคนดูปุ๊บทุกอย่างต้องแบบเร็วก็คือสิงโตต้องปลดกระดุมนะสิงโตปลดกระดุมสิงโตปลดเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะดึงแล้วพี่จะทิ้งกลางทางเลยเดี๋ยวจะมีคนมาเก็บตามทางอะไรเงี้ยฮะก็คือทิ้งตลอดทางรอรับพี่สิงโตครับต้องรีบเปลี่ยนชุดก่อนไปถึงหลังเวทีแล้วก็ต้องออกอีกเพลงนึงปลดกระดุมก่อนกลัวไม่ทันวิ่งจากกลางหอมาเปลี่ยนชุดขึ้นมาปุ๊บหอบขอขึ้นช่วยใจหน่อยครับพอถึงหลังเวทีผมเหลือแค่บ็อกเซอร์กับเสื้อกล้าม แล้วก็วิ่งอย่างนั้นอ่ะขึ้นบนเวทีไปตรงห้องเปลี่ยนเสื้อหลังเวทีตรงนั้นอ่ะทีมงานทุกคนมองแบบแล้วก็พอมาถึงประมาณแบบหลังเวทีเนี่ยน้องเหลือแค่เสื้อกล้ามแล้วก็บ็อกเซอร์แล้วก็รองเท้าคู่หนึ่งพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บทุกคนลุมแบบผมงงมากผมได้ยินว่างาน Why I Love You อ่ะน้องต้องมีแบบว่าใส่เครื่องช่วยหายใจอะไรเงี้ยครับเราไม่คิดว่าวันนี้จะมีซึ่งเขาสแตนด์บายไว้อยู่แล้วพอขึ้นไปถึงเวทีฝั่งนู้นเนี่ยทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองทีมพยาบาลก็เอาเครื่องออกซิเจนมาใส่ในขณะที่ใส่อยู่พี่บอยก็ยืนบีฟพอยืนบีฟอยู่ไอ้พวกเสื้อผ้าก็ใส่เสื้อผ้าใส่รองเท้าพูดสคริปต์งานต่อว่ามันจะรันต่อยังไงซึ่งมันเป็นเวลาที่แบบสั้นมากๆพอน้องแบบติดกระดุมไม่สุดท้ายยัดใส่ปุ๊บต้องแบบออกไปสแตนด์บายเพื่อจะออกไปโชว์เพลงมาทำไมเดินมานานคิดถึงก็เลยต้องมาดูเวลามาหามาเจอสักทีครับผมวันแรกผ่านไปด้วยดีครับผมก็น้อง2คนเก่งมากครับเหนื่อยแค่ไหนก็สู้ไม่มีบ่นสักคำเราก็ต้องสู้ไปกับน้องครับ
ความเป็นจริงพอใจ แต่ถ้าเกิดในเชิงของความรู้สึกเนี่ยยังไม่เท่าที่ตั้งใจไว้เพราะว่ามันมีแบบอย่างวันแรกอะไรเงี้ยครับผมเราเห็นข้อผิดพลาดแล้วว่าเสื้อผ้ามันมีปัญหาหรือว่าแบบ movement ของน้องมันทำให้แบบไม่ถนัดอะไรเงี้ยเราก็ไปปรับแก้ในวันที่ 2มันมีเสื้อผ้าขาดกลางเวทีซึ่งแบบเราต้องปรับปรุงในอีกวันหนึ่งซึ่งอีกวันหนึ่งเนี่ยมันก็เพอร์เฟกต์มากทุกอย่างน้องสมูทมากน้องเต้นได้แบบไม่มีอะไรติดขัดอะไรเงี้ยฮะไปซ่อมมาแล้วครับผมวันแรกนะฮะแขวะเปลี่ยนแล้วครับผมตอนแรกเป็นกระดุมแล้วก็มีตีนตุ๊กแกเป็นจุดๆเพราะเราอยากจะให้มันถอดง่าย แต่ว่าตอนนี้เราเป็นตีนตุ๊กแกแบบว่าตลอดแนว ไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าแค่ไหนต้องไว้ขอมือน้อยเท่านั้นก็อุ้มมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน แต่ที่ผมแบบรู้สึกแบบเฟลอยู่ในแบบในใจนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นโชว์ของสิงโตที่ร้องเพลงกับพี่แก้มอะไรเงี้ยครับ รักยังไม่จางไปตรึงติดชิดดวงใจยังหอมรันชวนให้ฝันเคยแอบนับพิมพ์ใจยิ่งแอบไม่รู้ พี่แก้มเนี่ยเป็นไอดอลของน้องแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่น้องตั้งใจมากๆอะไรเงี้ยที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็อยากจะทำให้น้องแบบดูดีที่สุดคือเราไม่ได้ซ้อมพอถึงเวลาจริงๆที่น้องต้องอยู่บนลิฟต์แล้วน้องต้องแบบขึ้นไปบนเวทีแล้วอย่างเงี้ยกระดุมที่คอมันยังติดไม่สนิทแล้วซึ่งมันเป็นคอเต่ามันก็เลยออกบานออกมาแล้วก็ปกสูตรที่มันควรจะแบบเนี้ยบหล่ออะไรเงี้ยครับที่น้องจะแบบหล่อที่สุดในเพลงนี้มันดันไม่เพอร์เฟกต์อย่างที่ใจเราคิดไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวฟังนะเอาไปจับเลย เคยแอบนับพิมพ์ใจยิ่งแอบไม่รู้ใครแต่เงาของแสงจันทร์ยังไม่เลือนหาย วันนั้นมันคือแบบวันที่ควรจะเป็นโมเมนต์ของเราควรจะหล่อที่สุดเราควรจะแบบชายที่สุดแต่ว่ามันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วข้อผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นจากการที่เราแบบเรารันไม่ทันกับเวลาอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกแบบเฟลนิดนึงคิดกับสิงโตอ่ะไม่บ่นเรื่องเสื้อผ้าไม่มีแบบอีอะว่าแบบพี่ผมไม่ชอบอันนี้เลยอะเปลี่ยนให้หน่อยได้ไหมหรือว่าอะไรเงี้ยคือนั่นแหละครับผมรู้สึกว่าหลายๆคนไว้ใจไม่เพราะว่าเราตั้งความหวังอยากจะให้งานมันออกมาดีแล้วก็คิดว่าคนอื่นก็หวังเหมือนกันว่าเราจะทำให้มันดีอะไรเงี้ยพอมีอะไรที่มันผิดพลาดหรือว่ามีอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็สะกิดใจแล้วว่ามันพลาดได้ไงวะในเมื่อเราลงทุนทำเองทุกอย่างขนาดนี้นั่นแหละ เขาก็เป็นคนที่เป็นศิลปินที่ขึ้นเวทีแบบนั้นมาก่อนโดยคนแต่งตัวให้มาก่อนสิ่งนี้คือสิ่งที่เคยเป็นก็คือความเป็น perfectionist ฉันอยากทำทุกอย่างเองฉันอยากซื้อเสื้อผ้าเองเข้าใจหามากเลยเพราะว่าเมื่อมันดีฉันจะภูมิใจตัวเองได้เต็มที่แต่เมื่อมันแย่ฉันก็จะเบรมตัวเองได้เต็มที่เหมือนกันว่ามันแย่แต่เมื่อเราโตไปเรื่อยๆเราจะมีความสุขในการทำงานด้วยวิธีที่หลากหลายขึ้นข้อสำคัญคือเป็นคนแคร์คนเอาใจเขามาใส่ใจเราอันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานที่สำหรับการทำอาชีพทุกอาชีพที่อาร์มจะต้องทำต่อไปในฐานะของนักแสดงพิธีกรเบื้องหลังมันจะเป็นประสบการณ์ที่อยู่ก็จะได้เรียนรู้ไปไม่ต้องไปเฟลกับอะไรมากแต่จงจดจำว่า perfectionist อย่างยูมันก็ดีกว่าไม่ perfectionist เอาซะเลยสำหรับพี่คนอาจจะมองว่า perfectionist เป็นข้อเสียแต่พี่รู้สึกว่าในบางแง่มุมมันเป็นข้อดีสำหรับเราแค่ต้องค่อยๆปรับตัวไปเรื่อย
จริงอ่ะเราไม่ได้ปลื้มแค่ชุดนะ เราปลื้มพี่อาร์มเลยแหละ คือแม้กระทั่งแบบเอาเสื้อใส่ข้างในให้แม้แต่การรูดซิปติดกระดุมใส่รองเท้าผูกเชือกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเขาจะเหนื่อยมากหลังเวทีผมเชื่อว่าเขาเหนื่อยกว่าเรา เพราะเขาต้องดูเราทั้งสองคน ใช่ ลย ดูเราทั้งสองคนเขาต้องวิ่งมาชุดคิดติดกระดุมนู่นนี่เรียบร้อยใช่ไหมคิดเรียบร้อยนะเรียบร้อยปุ๊บวิ่งมาหาพี่สิงโตติด ความพีคอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้เลยสดๆร้อน อืม ๆลงมาจากเวทีพี่อาร์มเดินเข้ามาก่อนแล้วบอกว่าสิงห์พี่ขอโทษนะเมื่อกี้ไม่ทันพี่ขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ อืม คือน้องยังไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขามาดูแลเรื่องเสื้อผ้า แต่เขาเห็นผมนั่งอยู่เขาก็เดินมาบอกว่าเห็นนะว่าเหนื่อยแต่แบบสู้ๆนะสู้ๆก็เลยทำให้รู้สึกว่าพี่อาร์มเขาไม่ได้ดูแลเราแค่งานเขาดูแลความรู้สึกเราจริง ๆด้วยขอบคุณครับ สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ใช่ไหมครับ อย่างแบบราบลื่น คือมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว คือมันผ่านมาแล้วแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดอะไรด้วยซ้ำแต่เราก็ยังแบบแค่ติดในใจว่าแบบทำไมวะวันนี้มันอาจจะรู้สึกว่ามันหนักหน่อยแต่ครั้งต่อไปเราอาจจะแบบดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของความรู้สึกอยากจะเอาคำขอบคุณที่น้องให้อาร์มเนี่ยแชร์ไปถึงทุกๆคนที่ร่วมกันทำงานนี้ที่ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีแล้วก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนที่ไม่งองแงกับเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเลยไม่เป็นปัญหาไม่เป็นอุปสรรคคือน้องไม่ได้มองเราว่าเราเป็นแบบเราไปทำงานน้องยังมองว่าเราเป็นพี่คนหนึ่งอยู่ซึ่งเขายังมีความให้เกียรติเขายังมีความรักความแบบมันก็ไม่ควรที่จะแบบไปจับเท้าไปใส่รองเท้าให้น้องจะรู้สึกว่าเกินไปแต่ว่าในฐานะของเราอ่ะมันคือหน้าที่เราจะทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดเดี๋ยวสิ่งที่เหลือมันเป็นสิ่งที่เราต้องจัดการเองอะไรเงี้ยก็อยากขอบคุณน้องมากๆที่แบบเต็มที่กับเราเหมือนกันแล้วก็ให้ใจให้ความไว้ใจให้เราทำงานนี้